หลังจากเปิดตัวว่าคบหาดูใจกันได้ไม่นานสำหรับคู่รักของพระเอกหนุ่มในตำนานหนุ่มสอนรามสาวสวยคนรู้ใจวิโคลเทริโอที่ไม่นานมานี้แฟนๆก็ได้เห็นภาพอยู่ด้วยกันพร้อมหน้ากับลูกชายอย่างน้องทิกเกอร์ได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันแบบครอบครัวสุขสันต์ล่าสุดหนุ่มน้อยทิกเกอร์ก็ได้ออกมาพูดถึงความรู้สึกเกี่ยวกับรักครั้งใหม่ของคุณแม่แล้วว่าเห็นได้คุณแม่มีความสุขทุกครั้งที่มีพี่หนุ่มอยู่ใกล้ๆซึ่งส่วนตัวแล้วหนุ่มน้อยก็ดีใจที่เห็นแม่นิกกี้มีความสุขแบบนี้จ้า